สวัสดีพี่น้องเอฟซีเสียดิสานทุกท่านครับผมลุงเขียวครับผมมาคือเก่ามื้อนี้ก็สิมาหล่อตรงหล่อทาหาปลาเค็งน้อยคือเก่าพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อหาปลาขอนก็ต้องปลาเค็งน้อยคันได้ปลาตัวใหญ่ก็สิว่าซื้อคือเก่าอันนี้ก็สิหาปลาเค็งน้อยปลาขอนครับผมเดี๋ยวเบิ่งหม่องสิหามกันครับผมนี่ครับผมนี่ก็ได้คู่ได้วิ่งเห็นมาแล้วนี่พี่น้องนี่นี่นะครับขึ้นยับเห็นปะขึ้นดีอยู่ครับผมนี่เอาติดตามเบิ่มกันครับผมเกี่ยวตั้งกล้องหาเตรียมอุปกรณ์ยังแล้วกันครับผมนี่ครับผมจากลูกเกี่ยวกับสิปั่นไปก่อนครับผมรวมคือเขาปั่นเราเป็นช่วงเอาครับผมตาเราเป็นช่วงเอารอบเบิ่งตัวนี้ละมีหน่อยตัวหน่อยก่อนผมตักเป็นหลักวันปลาปะพอคุ้มคุตัวฮักครับผมตัวคอเข็งมาเดินครับผมหาไปเรื่อย
คนไว้วันนี้เอาบวกนี่ครับผมนี่ครับบวกนี้หันกล้องก่อนนี่คมกุวางตัวแตกปูกับปลาเข็งเข็งกระเดือดเนี่ยปลาขวานครับผมมีดอกตัวใหญ่ขึ้นเพลินเอาเบื้องต้นครับผมเนี่ยบวกไป
นี่ครับผมสามาแล้วนี่ก็สิขัดปวกนี่เป็นปลาเค็งปลากอพี่มันนี่นะครับผมนี่ครับผมหลังจากไปหามาแล้วสาก็ว่าบวกไงก็จะไปเค็งปลากอหน่อยท่านกับอีปูเอาก็ฝากเป็นใจให้ครับเส้นอีสานนำว่าลุงเขียว15 ปีพ่อน้องหายังเห็นยังไงพี่น้องเบิ้งหายังพี่น้องช่วงกับติดตามเบิ้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลุงเขียวเส้นสายสิขอก้าวคำบาสวัสดีครับผมหาปลาขอนหาปลาขอน